ready. And Yeah. you? แยะซนเหมือนกันเดินกำลังไปร้านกับแม่ก่อน And let's go PPI on. Et c'est parti, en V. ท่านเกียรติครับที่จะมาเป็นตัวและไปร่วมกันกับดำน้ำบนกลางกับเรานะครับ ท่านที่ไปเล่นน้ำดำน้ำดูกำลังนะครับ all 100